อไก่ครับโยสุนภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสการะหิยะถาระหังอาโลปิเตหิอาภิปุชยามาสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิราปารินิพุโตปิปัชชิมาชนะตานุกัมปมานาสาวิเมสการะทุกขตาปันนาคาลบุเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีขาลตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันธรรมยังพุทธานุสตินายังกโรมาเสตังโฆปานังภะคะวันตังเอวังคัลลยาโนกิติสัทโธอะภุคโตหิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอันธรรมยังพุทธาภิกขิติงกโรมาเสพุทธวาระหันตวรตะทิคุณาภิยุโตสุทธาภิญาณกรุณาหิสัมมาคตโตโพเทสิโยสุชาดตังกามลังวาสุโรวันธามหังตามรณังศิลาสาชิเนนทังพุทโธโยสัพพปานินังสารดังเรมามุตตมังปาธามานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังพุทธัสสะสมิ
มิสรีรังชีวิตันจิตังวันทันโตหังจาริสามิพุทธเสวาสุโพธิตังนาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏยังสัตถุสาสเนพุทธังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทัปสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายาวะเจตสาวาพุทเทกุกมังภคตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตัวจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเทหันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเสสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาภววิญโยหิติธรรมยังธรรมาภิคิติงกโรมาเสสวาหาตตาทิคุณายโยภวเสนาเสยโยโยมาคปะกะปริยติวิโมกขเพโทธัมโมกุโลกัปตนาตถาธาริธาริวันธามหันตมหารังวรธรรมเมตังธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเอวะมุตตะวังทุติยานุสติธานังวันธามิตังสิเรนะหังธรรมาสาสมิทาโสวาธัมโมเมสามิกิสารวะธัมโมทุกขาสัพพตาจาวิทาตาจาหิตาสเมธัมมาสานิยาเทมิสาริรังชีวิตันติทังวันทันโตหังจาริสามิธัมมาเสวาสุธัมมตังนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏยังสัตถุสาสเนธัมมังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทัปสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายาวะเจตสาวาธัมเมกุกมังภคตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตัวจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเมธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติอันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเสสัทธามาโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุโตโยธาภิโทอริยปุคละสังฆเสโทสีลาทิธรรมภาวราสยกายจิตโตวันธามหันตมาริยานาคนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสารดังเขมามุตตะมังตาติยานุสติธารังวันธามิตังสิเรนะสังฆาสาสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสาโดสังโฆทุกขาสัพพาตาจาวิทาตาจาหิตาสเมสังฆาสังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิทังวันทันโตหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังนาทิเมสารดังอัญญาสังโฆเมสารดังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตยังสัตถุสาสเนสังฆังเมวันทมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายาวาเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตัวจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวสังเคอันธรรมยังอุทิสนาทิธานาคาทายโยพนามาเสอิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริยุปการาจะมาตาปิตาจยาตกาสุริโยจันทิมาราชากุณาวันตานาราปิจาปัมมามาราจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตายาโมมิตามนุสสาจะมาชาตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปักขตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขีปังปาเปทโวมาตังหิมิ
นาปุญญคัมเมนาอิมินาอุทิเสนาจาขิปังสุลเพเจวาตานุปาทานาเชทาดังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวะยะถาชาโตภเวภเวหูชุจิตังสติปัญญาสัลเลโควิริยมินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนจะวิริเยสุเมพุทธาทิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจังโฆนาโทตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมาหันธรรมยังเมตตาภารนังกโรมาเสอาหังสุขิโตโหเมเนทุโคโหเมอาเวโรโหเมอาพยาปโชโหเมอานิโกโหเมสุขิอัตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาอเวราโหนตุสัพเพสัตตาอภยาปชาโหนตุสัพเพสัตตาอนิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัตตาราธาสัมปติโตมาวิคัจฉันตุสัพเพสัตตากัมมาสกะกัมมาทายาทะกัมมาโยนิกัมมาพันธุกัมมาปฏิสารนายังกัมมังกลิสันติกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาทะภวิสันติยังเกณฑ์จิเวทังอิทวาหุลังวาสัพเพสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทังปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขยังวิราคัมอมตังปณิตังยถาชะคาสัพพยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมมิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยัมพุทธเศรษโธปริวัตนายิสุจิงสมาธิมานันดาลิกันยมาหุสมาทินาเตนะสมุนาวิชติธรรมวิธรรมเมพระตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัต
ปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตตามนัสสะทันเทนานิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปาติปัตตาอมตังวิไคหรัตถามุทานิพุติงพุญชมานาอิธัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนาวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวะสมิงเตขีนาภิชาอวิรุณหิชันดานิพันติทิรายาทายาปฏิโปอิธัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโหตุ นั่งสมาธิสักครู่ A short meditation now.
Good evening. Good evening. Good evening, Long Po. Okay. Can we put our hands together first and pay our respect to Long Po and the monastic at Wamajan? Grab. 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 Before we start our sharing of our practice, I don't see Victor on the screen. Victor. I need my Thai translator. There you are. Can you hear me? Hello? Yes, Victor. Oh, Yes, Victor. yes. Hello. Okay. Okay, All right. We can start now, yeah, Victor? sure. With a sharing of experience. Yeah, okay. Okay. As the retreat has drawn to a close, we will now give the opportunity for a handful of participants to share their experiences over the last 8 days with Luang Por and their fellow retreatants. Convictor will do the translation and followed by inviting the participant one by one. And we have about 9 participants at the moment. So, Convictor, back to you. ครับวันนี้การปฏิบัติธรรมใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วครับพวกเราได้เชิญผู้ร่วมปฏิบัติธรรมบางส่วนมาเล่าถึงประสบการณ์ของพวกเขาให้หลวงพ่อและผู้ร่วมปฏิบัติธรรมท่านอื่นๆได้ฟังนะครับต่อไปนี้จะขอเชิญท่านแรกนะครับ I would like to invite คุณ Bobby from Thailand. He's a Korean but he lives in Thailand นะครับคุณ Bobby เป็นคนเกาหลีแต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะครับคุณ Bobby He's not in yet. Okay. Can we Next. go to the next one? Yeah. Next นะครับท่านต่อไปนะครับขอเชิญคุณ Samir Katana from India. I think they have a problem. Maybe they had. They have not. I couldn't open the my microphone at first. Okay, why don't we go with the ones that are on the screen now? Okay. Thank you. I think most of them still back in the other Zoom link. It's all right. So, Convictor, we'll go with Rasana first then. Okay, คุณรัศนา Please invite คุณรัศนาครับ My husband as well. First of all, Long Po, Vandana. Good evening, Long Po. I would like to express my sincere gratitude. Right direction in our medicine practice. Since our last retreat with you, Long Po, and duration despite working full time, max before. But now it increased to 1 hour and 30 minutes, and sometimes even 2 during weekend. I'm very pleased to be able to do so without much effort. I could get into samadhi quicker, and most of the time I can police my mind from straying away during meditation. And I'm also very grateful, Long Po, for directing me in the right path, and listening to your Dhamma both in the morning and in the evening has really teaching it is the mainstay of my encouragement. I share your Dhamma talks regularly to my family members, both in Nepal and in the UK, in the hope of them gaining some aspiration too. I wish to continue like this throughout my life, along with my husband.
we also practice, who is also practicing sincerely every day. Both my husband and myself would like to wish you a very good health and long life. ครับผมขออนุญาตแปลนะครับคุณรัศนากล่าวว่าตั้งแต่ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการปฏิบัติธรรมออนไลน์เมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็ได้ฝึกสมาธิเพิ่มขึ้นเป็น1 ชั่วโมงครึ่งและบางครั้งในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ได้เพิ่มขึ้นเป็น2 ชั่วโมงครับแล้วก็คุณรัศนารู้สึกยินดีมากที่สามารถทำเช่นนั้นได้เพราะว่ารู้สึกขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ได้ชี้ทางให้ได้เดินไปในทางที่ถูกต้องและการที่ได้ฟังธรรมที่หลวงพ่อสอนก็ถือเป็นกำลังใจหลักของเขานะครับแล้วก็ได้ตัวคุณรัศนาได้แบ่งปันคำสอนหลวงพ่อให้กับครอบครัวที่อยู่ในเนปาลแล้วก็ในสหราชอาณาจักรด้วยนะครับและเธอหวังว่าจะได้ปฏิบัติต่อไปแบบนี้ตลอดชีวิตร่วมกับสามีของเธอซึ่งร่วมฝึกฝนด้วยความจริงใจนะครับทั้งคู่ฝึกฝนด้วยกันครับขอบคุณครับสาธุเมื่อกี้เห็นบางคุณโบบี้เข้ามาแล้วI see คุณโบบี้ he said he could not find the microphone เขาบอกเขาไม่สามารถเปิดไมค์ได้เมื่อกี้เห็นแชทกลับเข้ามานะฮะว่าเขาอยู่ในนี้แล้วแต่ว่าเขาเปิดไมค์ไม่ได้คุณโบบี้ is already in here would you like me to try to invite him back Joyce I can't see him. Is he in? Yeah. Yeah, he's chatting. Okay. Let's go with Bobby then. Should he get in now? Yes, please. Okay, Kun Bobby, would like to invite you,ครับ. Bobby, can you please unmute? Okay, maybe we can try. Maybe you can try คุณกัลยากรอยู่ในนี้ไหมครับ Kaleakon has some problem as well. Oh, she's in now. Yeah, okay. Yeah, am I audible, sir? Samir, can you mute first? We will call you shortly. ค่ะกับหลวงพ่อค่ะก็หนูเมื่อก่อนเคยไปภาวนาอยู่ที่วัดทุก 2-3 เดือนนะคะแต่ว่าทุกวันนี้ก็มีปัญหาสุขภาพก็เลยไม่สามารถทำได้เหมือนเดิมการที่มีออนไลน์รีทรีตก็เลยเหมือนช่วยนำวัดเข้ามาอยู่ที่บ้านหนูแล้วก็มาสู่ใจของหนูตารางที่ทุกคนช่วยกันออกแบบมาอย่างละเอียดแล้วก็ถี่ถ้วนในช่วยยกระดับการภาวนาอย่างมากเลยตั้งแต่บ่ายวันที่4เป็นต้นมาหนูก็พบว่าหนูเข้าสมาธิได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถพิจารณากายใจได้บ่อยขึ้นกว่าที่เคยนะคะ8 วันที่ผ่านมาเลยเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากๆแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าการภาวนาที่ผ่านมามันไม่เข้มแข็งพอเลยแล้วก็ตั้งใจที่จะหาทางพัฒนากิจวัตรในแต่ละวันให้ดีขึ้นอย่างปกติทุกวันนี้หนูนั่งสมาธิวันละ 1-2 ชั่วโมงตอนนี้เห็นแล้วว่ายังทำได้มากขึ้นเราก็ควรทำให้มากขึ้นเพื่อจะเจริญตามรอยของพระพุทธองค์และของพ่อแม่ครูอาจารย์ดังนั้นสำหรับทุกคนที่มีส่วนทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นนะคะทั้งคณะสงฆ์แล้วก็ผู้จัดงานทุกท่านขอบคุณมากๆจากใจนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้พบกับความสุขและความร่มเย็นนะคะแล้วก็อยากกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่ออย่างที่สุดเลยนะคะที่ดูแลพวกเรามาหนูตั้งใจว่าจะตอบแทนความเมตตาของหลวงพ่อด้วยการพยายามที่จะอดทนที่จะไม่ละความเพียรจะพยายามภาวนาให้ได้ทุกวันจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตขอกราบหลวงพ่อด้วยใจเคารพเอื้อเฟื้อค่ะ I'll read my translation in English. I used to go stay at a monastery every few months, but due to my current health problem, I can no longer do so. So having this online retreat really helps bringing the monastery to my home and to my heart. The very detailed, thoughtful schedule helps elevating my practice immensely. Since the afternoon of day 4, my mind can get into samadhi, as well as able to contemplate the body and the mind much easier, which didn't really happen that often before. So these past 8 days have been very valuable for me, allowing me to reflect on how weak my practice has been and how to improve my daily routine.
I currently meditate 1 to 2 hours every day. However, I now see that I can and should contribute more to follow the footsteps of Lord Buddha and the Arya Samkhas Ajahns. So to everybody involved in making this online retreat possible, both the Sanghas and the laities whom have worked really hard, I sincerely want to thank you. I wish all to be filled with happiness and peace always. And finally, I would like to sincerely offer my utmost gratitude to Luang Por, who has been tirelessly blessing us with your metta. I would repay you by trying my best to persevere, to keep practicing until the last day of my life. Thank you very much. ขอบคุณครับ next คุณ Samir from India. Yes. Am I audible, sir? Yes, yeah, you're on. Thank you. Since past 18 plus years, I am practicing Buddha Dhamma. It started with SN Goenka retreat in November 2003. Thanks to my sister who introduced me to the true path. In November 2018, I got the esteemed opportunity to be introduced to the Thai forest tradition in Dhammarama, Delhi. A Dhamma talk was given by Ajahn Achilo, followed by food offerings and a short personal meeting. In December 2018 and January 2019, happened to do a retreat under Ajahn Sundra from Amravati Monastery, England, and got introduced to the Amravati Buddhist Monastery. Since then, the Dhamma has chosen me, and it's all about more and more of letting go and surrender. The practice has become quite effortless, detailed, and comprehensive. The Goenka retreat made me practice anicca and dukkha, and the Thai forest tradition opened the gates to the deathless through anatta. I wish if on every uposat we could have a Zoom online practice session. May the teachings of Lord Buddha bless all sentient beings. Thank you, sir. Thank you. สาธุครับผมจะแปลเป็นภาษาไทยนะครับคุณเมย์บอกว่าข้าพเจ้าเริ่มฝึกปฏิบัติธรรมเมื่อ18ปีที่แล้วนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี2003โดยที่ข้าพเจ้าเริ่มต้นด้วยการเข้าร่วมการปฏิบัติธรรมกับท่าน SM Goenka นะครับซึ่งต้องขอบคุณพี่สาวของท่านที่แนะนำข้าพเจ้าสู่หนทางแห่งความจริงครับข้าพเจ้ามีโอกาสได้รู้จักกับการปฏิบัติอันน่าเคารพของสายวัดป่าไทยครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี2018ที่ธรรมรามาเมืองเดลีประเทศอินเดียซึ่งในวันนั้นพระอาจารย์อาจารย์โลกำลังเทศน์และหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ถวายภัตตาหารและได้พบพระอาจารย์อาจารย์โลเป็นการส่วนตัวนะครับเมื่อเดือนธันวาคมปี2018และมกราคมปี2019ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ร่วมปฏิบัติธรรมกับอาจารย์สุนดาราและได้รับการแนะนำให้รู้จักวัดอมราวดีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับธรรมะได้เลือกข้าพเจ้าและทุกอย่างก็เป็นเรื่องของการปล่อยวางและการสละการปฏิบัติหลังจากนั้นเริ่มผ่อนคลายละเอียดและครอบคลุมมากขึ้นการปฏิบัติธรรมกับท่านโคเอนกาทำให้ข้าพเจ้าได้ฝึกอนิจจังและทุกขังและการปฏิบัติกับสายวัดป่าไทยเปิดประตูสู่อมตะธรรมผ่านอนัตตาข้าพเจ้าปรารถนาอยากให้มีการปฏิบัติธรรมร่วมกันผ่านซูมทุกวันพระขอพรอันประเสริฐจากคำสอนของพระพุทธองค์ส่งไปถึงสิ่งมีชีวิตทั้งปวงครับสาธุครับ Next, can we invite Bobby, please? Bobby? Okay. Yes. Dear teacher, Sorry, Bobby, can you unmute again, please? Bobby, I think you are opening.
Dear teacher Ajahn, sorry for the inconvenience. Okay, I will start. Dear teacher Ajahn, even though I haven't met you in person, I feel I am very fortunate that I could join the online retreat organized by you and your monastery. I am a student of Ajahn Achalo, and I know how much Ajahn Achalo admires you as a Dhamma father and a teacher. Usually I practice meditation daily, 1 hour in the morning and 1 hour in the evening. But this time I was able to prolong the meditation time, inspired by your encouragement during your Dhamma talk. Also, I'd like to add that my Kanti Parami is getting better and I'm very happy about it. I wish you a very happy birthday and a good health. It is very nice to see you doing Dhamma talk and personally experiencing the sharing of your metta to all of us. Hopefully soon, I wish I could pay my utmost respect in person and do my 3 big and deep bows to you and to all the monks at your monastery. Thank you very much, Ajahn. Victor, please unmute. โอเคครับกราบนมัสการพระอาจารย์อนันต์ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าไม่เคยเข้าไปพบพระอาจารย์ด้วยตัวเองแต่ข้าพเจ้ารู้สึกโชคดีมากที่ได้เข้าร่วมการปฏิบัติธรรมออนไลน์ที่จัดโดยพระอาจารย์และวัดมาบจันทร์ข้าพเจ้าเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์อาจารย์โลซึ่งข้าพเจ้าทราบว่าพระอาจารย์อาจารย์โลเลื่อมใสท่านมากในฐานะที่ท่านเป็นเหมือนพ่อและครูทางธรรมะโดยปกติแล้วข้าพเจ้าฝึกสมาธิวันละ1 ชั่วโมงตอนเช้าและอีก1 ชั่วโมงตอนเย็นแต่ครั้งนี้ข้าพเจ้าสามารถขยายเวลาการฝึกไปได้นานกว่านั้นด้วยแรงบันดาลใจและการให้กำลังใจที่ได้จากพระอาจารย์อนันต์ตอนที่ฟังพระอาจารย์อนันต์เทศสอนพวกเราและข้าพเจ้าอยากจะกราบเรียนพระอาจารย์เพิ่มว่าข้าพเจ้ารู้สึกว่าขันติบารมีของข้าพเจ้าได้พัฒนาขึ้นซึ่งข้าพเจ้ารู้สึกมีความสุขกับเรื่องนี้มากข้าพเจ้าขออวยพรให้พระอาจารย์มีความสุขในวันคล้ายวันเกิดนี้และขอให้พระอาจารย์มีสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่ดีมากที่ข้าพเจ้ามีโอกาสได้เห็นและได้ฟังธรรมะที่พระอาจารย์เมตตาเทศให้พวกเราฟังด้วยตัวเองกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อนันต์ด้วยความเคารพและพรที่ดีที่สุดแด่พระอาจารย์อนันต์ครับบอบบี้ครับ Next, we will call for Pita from the UK. Please go ahead. Greetings, Longpo. I would like to thank you very much for this wonderful retreat, for your generosity and your guidance. I feel truly blessed at having been given the opportunity to attend 2 years in a row now. I feel it's an incredible boon, possibly even from beyond this current life, and it truly brings joy to my heart to think that I am in the UK, so I've had to adapt to my schedule somewhat, as it's in a different time zone. I supplemented as best I could by adding personal practice to ensure my days included enough sitting and walking practice, listening to the recorded Dhamma talks I'd missed overnight, and I also added some contemplations. For example, in the afternoons, I read from your book, Seeking Buddha, the chapters on the contemplation of the body in terms of the 4 elements, since there was some emphasis in this retreat on this theme. I have practiced the 4 elements body contemplations on and off over the years, and I would like to refine this practice more, although my level of samadhi isn't yet sufficient to gain real heart transforming insight at this stage. Still, I apply myself to this practice mostly by way of visualization and what I call the process of analytical subtraction. Nevertheless, it has yielded some useful results that make the mind a little more peaceful during those contemplations and afterwards. It also informs how the heart sees and refers to the world in general. I am also working on developing samadhi, which I enjoy very much, and at times it seems to bring some very good results. At other times, the mind feels overburdened with worldly problems, and the access is more difficult then. So it's all work in progress still. I would like to thank everyone who contributed to putting this retreat together, the wonderful organizers, the visiting teachers from the various branch monasteries,
the translating ajahns, and the chanting monks. Thank you all from the bottom of my heart, with metta and deep gratitude. ครับขออนุญาตแปลนะครับกราบนมัสการหลวงพ่อดิฉันอยากจะกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่จัดการปฏิบัติธรรมครั้งนี้และขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตานำพวกเราปฏิบัติดิฉันรู้สึกโชคดีที่ได้รับโอกาสนี้ติดต่อกัน2 ปีแล้วดิฉันคิดว่าเป็นบุญอันเหลือเชื่อตั้งแต่อดีตชาติและทำให้ดิฉันรู้สึกมีความสุขในหัวใจทุกครั้งที่ได้นึกถึงดิฉันอยู่ในสหราชอาณาจักรเพราะฉะนั้นดิฉันต้องปรับเปลี่ยนเวลาเนื่องจากอยู่ในช่วงเวลาที่ต่างกันดิฉันพยายามอย่างดีที่สุดที่จะเพิ่มการปฏิบัติของดิฉันหรือการนั่งสมาธิเดินจงกรมฟังคำสอนย้อนหลังรวมทั้งเพิ่มการพิจารณาเพื่อชดเชยช่วงที่ดิฉันไม่ได้เข้าร่วมตัวอย่างเช่นในช่วงเย็นๆดิฉันจะอ่านหนังสือของพระอาจารย์ชื่อว่าค้นหาพุทโธในบทที่พูดเรื่องการพิจารณาร่างกายและธาตุทั้ง4เนื่องจากในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้มีการกล่าวเน้นเรื่องนี้ ดิฉันได้ฝึกพิจารณาร่างกายและธาตุทั้ง4มาบ้างในช่วงที่ผ่านมาและอยากจะฝึกให้ละเอียดขึ้นถึงแม้ว่าสมาธิของดิฉันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ดิฉันมีปัญญาอันลึกซึ้งถึงกระนั้นก็ตามดิฉันก็จะพยายามฝึกเรื่องนี้โดยบางครั้งดิฉันใช้วิธีที่ดิฉันเรียกว่ากระบวนการวิเคราะห์แบบหักลบ ซึ่งวิธีนี้ก็ช่วยให้ดิฉันจิตใจสงบลงได้บ้างในช่วงที่พิจารณาหรือแม้กระทั่งหลังจากนั้นและวิธีนี้ทำให้ดิฉันสังเกตได้ว่าจิตใจของดิฉันมองและคิดเกี่ยวกับโลกนี้อย่างไรในตอนนั้น ดิฉันพยายามจะพัฒนาสมาธิของดิฉันให้ดีขึ้นซึ่งดิฉันมีความสุขในระหว่างการฝึกฝนซึ่งบางครั้งก็ได้ผลค่อนข้างดีแต่บางครั้งจิตใจก็รู้สึกมีภาระหนักจากปัญหาทางโลกและเข้าถึงสมาธิได้ยากเพราะฉะนั้นดิฉันก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องฝึกต่อไปดิฉันอยากจะขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการปฏิบัติธรรมครั้งนี้คณะผู้จัดยอดเยี่ยมครูบาอาจารย์ที่มาร่วมสอนจากวัดสาขาต่างๆและพระอาจารย์ที่คอยแปลภาษารวมทั้งคณะสงฆ์ที่ร่วมสวดมนต์ทุกรูปขอบคุณทุกท่านจากก้นบึ้งของหัวใจด้วยความเมตตาและขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจคุณเบียร์ท่าครับครับ And now we'd like to invite Celia from Peru. Please go ahead, Celia. Thank you. Dear Luang Paranan, many thanks for your generosity in offering this retreat for a second time. I had been struggling with my practice for the last 3 months, and I was sort of losing a little bit of faith. So I was really looking forward to this retreat to get back on track, and it didn't disappoint at all. I feel now with renewed energy to continue my practice. I am very grateful for all the teachings shared in regard to mindfulness, sila, energy, and especially on what to do when very strong physical pain arises, because that happened frequently during this retreat, at least for me. I hadn't seated so long for quite a bit. So at the beginning, I didn't have much hope that I was able to attain any peace or much peace. But as days passed, I felt that my mind was settling down and I was seeing things in much a calmer way. So deep appreciation for that. My deep gratitude also to all the ajahns of the branch monasteries who shared their very wise and grounded advice with us. Their Dhamma talks were at 2 a.m. in the morning, Peru time, so I was quite sleepy. But after listening to their talks, I got really motivated to continue my meditation. Thanks also to all the wonderful translators who let us access your teachings in such a beautiful and gentle way. Thanks also to Tan Stewart for facilitating most of the sessions and helping others around also. That was nice to see. And also to Prof. Frank, who I think I've never seen, but I guess that he must be there somewhere. And he helps us not only during this retreat, but also throughout the year with the Zoom live streams. So sad. Finally, my deep appreciation to all retreatants, because your dedication was very inspiring to me and your excellent questions were also very helpful. And last but not least,
My deep gratitude also to Sister Joyce, to JC, to Christy, to Victor, and everyone of the team behind the scenes for a perfectly organized retreat. I really rejoice in your kindness and in your merit in helping so many of us around the world to access the Dhamma. So sadhu anumodan. ขออนุญาตแปลนะครับกราบนมัสการหลวงพ่ออนันต์กราบขอบพระคุณที่พระอาจารย์ได้เมตตาจัดการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ข้าพเจ้าต้องดิ้นรนกับการฝึกในช่วง3 เดือนที่แล้วเป็นอย่างมากและเริ่มท้อถอยข้าพเจ้าคอยการปฏิบัติธรรมครั้งนี้เพื่อจะได้กลับมาเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องและข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลังเพื่อจะได้ฝึกฝนต่อไปข้าพเจ้ารู้สึกตื้นตันใจอย่างมากสำหรับคำสอนในเรื่องของสติคุณธรรมและกำลังรวมทั้งในเรื่องของการที่จะต้องทำอย่างไรเมื่อมีทุกขเวทนาอย่างมากเกิดขึ้นข้าพเจ้ารู้สึกตื้นตันใจ ข้าพเจ้าไม่ได้นั่งนานๆอย่างนี้มานานแล้วและในช่วงต้นก็ไม่เคยคาดหวังว่าจะสามารถมีความสงบได้แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปจิตใจของข้าพเจ้าเริ่มที่จะสงบและข้าพเจ้าเริ่มมองสิ่งต่างๆด้วยความใจเย็นมากขึ้นข้าพเจ้าสำนึกในพระคุณของหลวงพ่ออย่างสูงในเรื่องนี้ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายจากวัดสาขาที่ได้ร่วมเทศสอนพวกเราและแบ่งปันความรอบรู้และให้คำแนะนำที่เป็นหลักอันมั่นคงแก่พวกเราช่วงเวลาในการเทศสอนของพวกท่านตรงกับเวลาตี 2ของข้าพเจ้าซึ่งเป็นช่วงที่ข้าพเจ้าง่วงนอนแต่หลังจากได้ยินคำสอนอันลึกซึ้งข้าพเจ้าก็รู้สึกมีกำลังใจที่จะฝึกสมาธิต่อและเฝ้ารอช่วงเวลานั้นอีกและขอบคุณทุกท่านที่ช่วยแปลภาษาถ้าไม่ใช่พวกท่านมันคงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเราซึ่งไม่ได้พูดภาษาไทยจะสามารถเข้าถึงคำสอนที่ทั้งสวยงามและอ่อนโยนกราบขอบพระคุณพระอาจารย์สจ๊วตอย่างมากที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนผู้อื่นในทุกๆช่วงและพระแฟรงค์ที่คอยสนับสนุนพวกเราชาวต่างชาติไม่เพียงแต่ในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้แต่ตลอดการปฏิบัติธรรมออนไลน์ผ่านซูมที่ผ่านมาทั้งปีสาธุและสุดท้ายแต่ไม่ใช่สำคัญน้อยที่สุดข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณอย่างมากต่อคุณจอยส์คุณเจซีและทีมงานเบื้องหลังทุกท่านที่สามารถจัดงานการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบข้าพเจ้าขออนุโมทนามีความเมตตาและในบุญกุศลในความมีความเมตตาและบุญกุศลที่ท่านได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายจากทั่วโลกให้เข้าถึงพระธรรมอนุโมทนามิด้วยความเมตตาครับซีเรียครับ We actually have another 3 more Thai participants, but somehow they couldn't get in, or they're actually trying to. So, Kun Victor, I'd like to invite you to read out the first Thai who wrote in Thai. Can you read that in Thai and English as well? Followed by the number 3, Rati. And Nick Nong is trying to get in now. So we'll read the first and the third. Thank you. Okay, I think the English one is already the Kun Dave. I think Kun Dave has that. Nitya. Yes, I don't have the. Yeah, I don't have the. I'll do it in Thai then. ครับคุณนิตยากรอบเงินนะครับได้เขียนมาว่ากราบนมัสการหลวงพ่ออนันต์ค่ะขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงดำรงธาตุขันธ์นี้ไปนานๆเพื่อเป็นร่มโพร่มไทรให้เหล่าสานุศิษย์ธรรมเทศนาของหลวงพ่อทำให้หนูมีแรงบันดาลใจในการปฏิบัติต่อไปและหวังให้สักวันหนึ่งจิตดวงนี้หลุดพ้นจากสังสารวัฏหนูขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาให้จัดปฏิบัติธรรมแบบออนไลน์ซึ่งมีประโยชน์อย่างที่สุดเลยค่ะเพราะการปฏิบัติออนไลน์สามารถข้ามข้อจำกัดในเรื่องของโรคติดต่อและระยะทางที่ห่างไกลรวมทั้งไม่ต้องลางานด้วยสามารถดูหรือปฏิบัติย้อนหลังได้ขออนุโมทนากับคณะทำงานด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุครับอันนี้คุณนิตยานะครับ And there's another one called Rati who's also a Thai. ครับคุณราตรีนะครับขอขอบคุณหลวงพ่อท่านอาจารย์ผู้บรรยายธรรมะและคณะทำงานทุกท่านดิฉันเป็นผู้เริ่มฝึกสมาธิและไม่มีโอกาสเข้าฝึกในสถานที่ต่างๆเนื่องจากมีภาระที่ยากจะปลีกตัวการได้เข้าอบรมออนไลน์จึงเป็นการให้โอกาสคนได้เข้าถึงการฝึกพัฒนาตัวเองที่บ้านดิฉันได้นำช่วงเวลาการฝึกมาปรับเข้ากับชีวิตประจำวันและการงานที่รับผิดชอบได้ดีได้เห็นความกระสับกระส่ายเ
เป็นผลของการไม่อยู่ในปัจจุบันและการฝึกให้ตัวเองอยู่กับการเห็นความไม่สงบได้ดีขึ้นกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาจัดคอร์สออนไลน์ค่ะกราบนมัสการด้วยความเคารพครับ We'd like to invite Nick Nong from Thailand. I don't see. Convictor, can you read that out in Thai as well, please? Thank you. คุณหนึ่งฤทัยนะครับน้อมกราบพระอาจารย์ลูกได้ปฏิบัติธรรมช่วงเวลาเย็นหลังเลิกงานเหตุที่ลูกอยากปฏิบัติธรรมเพื่ออยากพ้นทุกข์ผลจากการปฏิบัติธรรมนี้ทำให้ลูกมีสติกับตัวเองมากขึ้นพิจารณามากขึ้นถึงแม้ยังไม่มากเท่าที่ควรแต่ลูกจะพยายามทำต่อไปกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เสียสละเวลาเพื่ออบรมสั่งสอนเจ้าค่ะคุณหนึ่งฤทัยครับ Okay. This concludes our live sharing of the practice. Unfortunately, the 3 Thai fellow retreatants couldn't get in, so we will have to come to an end for this practice sharing. And now we would like to go to the closing message for Luang Por. Good evening, Luang Por, and the monastic of Wat Majan, and to all the retreatants. And also the brothers and sisters in the Dharma who is attended this retreat. And on behalf of the organizing team, I would like to take this opportunity to express our heartfelt gratitude to Most Venerable Luang Por Anand, Wat Majan monastics, and the retreatants. First and foremost, Luang Por, we would like to thank you so much for your precious time, your invaluable teachings, and the compassion that you have for us, and answering so many of our questions every day to clear our doubts in our practice and guiding us to the right directions in our cultivation. It is our good fortune to be able to come together virtually for this retreat, and it is very uplifting to see all of you from different places practicing Dharma together, learning from the Most Venerable Luang Por Anand and also from Luang Por Samchai, Ajahn Achalo, Ajahn Somwang, Ajahn Naret, Ajahn Sen, Ajahn Gamon, Ajahn Gong, and Ajahn Larry. And with the skillful integration of Luang Por's teaching and all this daily support from Wat Majan monastics, it has indeed given us the much needed inner peace, thus creating a virtual channel to take refuge in the holy and sacred space in Wat Majan. And finally, yet importantly, is the organizing team. My deep appreciation to Brother JC, Brother Sun Xiang, Sister Christy, and Sister Susie, Dr. Rasana, Brother Yun Chan, and Kun Victor, and the translating team. Our gratitude and anumodana to Ajahn Stewart, Kruba Michael, Ajahn Frederick for the translation and coordination work, and Ajahn Frank for the superb video and audio setup throughout this retreat. And to our loving and lovely retreat participants, thank you for being here and your support for each other virtually across oceans and mountains for the past 8 days. We rejoice in your sincere effort and dedication, and it is our sincere wish that at some point in this retreat, you have sown the Dharma seeds firmly, deeply in your hearts, and together with the precious teaching from Luang Por Anand and the monastics, may we all continue to practice skillfully, diligently, with ease and confidence. And on behalf of the organizing team, we would like to ask for your forgiveness should we have made any mistake
or done anything wrong or not appropriate in body, speech, and mind, or we have not done enough, we seek your forgiveness for our shortcomings. Till we meet again, samsara permitting, may you grow in the Dharma always. Take care and stay safe. Onward, yeah. Onward, yeah. ครับขออนุญาตแปลนะครับกราบนมัสการหลวงพ่อคณะสงฆ์วัดมาบจันทร์และครูบาอาจารย์ทุกๆรูปและสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกๆท่านครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปการอบรมปฏิบัติธรรมครั้งนี้ก็เช่นกันครับตอนนี้เราได้มาถึงช่วงสุดท้ายของการอบรมแล้วกระผมขอถือโอกาสนี้เป็นตัวแทนของคณะผู้จัดงานทุกท่านขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์วัดมาบจันทร์รวมทั้งขอบคุณพี่น้องกัลยาณมิตรผู้เข้าร่วมการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ทุกท่านครับ ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อพวกเราทุกคนรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของหลวงพ่ออย่างสูงที่สุดที่หลวงพ่อได้สละเวลาอันมีค่ารวมทั้งทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจและความเมตตาให้กับพวกเราทุกคนและได้ให้คำสอนอันล้ำค่ารวมทั้งได้ชี้ทางให้คำแนะนำและตอบคำถามพวกเราทุกคืน เพื่อให้พวกเราเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งโดยปราศจากข้อสงสัยในการปฏิบัติครับในช่วงเวลาแห่งความท้าทายอันเกิดจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 นี้มีอุปสรรคหลายอย่างที่ทำให้พวกเราไม่สามารถมาร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดมาบจันทร์ได้แต่อย่างไรก็ตามหลวงพ่อก็ยังสามารถนำพวกเราปฏิบัติธรรมได้ในรูปแบบออนไลน์และนำคำสอนอันล้ำค่ามาสอนพวกเราและยังอนุญาตให้คณะสงฆ์ของวัดมาบจันทร์มาร่วมนำพวกเราปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธิและเดินจงกรมในช่วงเวลาต่างๆซึ่งสามารถทำให้พวกเรามีความสงบจากภายในจึงเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมต่อพวกเราไปถึงพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของวัดมาบจันทร์ได้ครับพวกเราขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาหลวงพ่อสมชายพระอาจารย์อาจารย์โลพระอาจารย์สมหวังพระอาจารย์นเรศพระอาจารย์เสริมพระอาจารย์กมลพระอาจารย์แลรี่และครูบาอาจารย์ทุกๆรูปสำหรับการเทศสอนที่เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจและข้อแนะนำนะครับและกราบขอบคุณพระอาจารย์สจ๊วตพระอาจารย์ไมเคิลพระอาจารย์แฟรงค์และครูบาเฟรเดริกที่ช่วย สำหรับการแปลภาษาอังกฤษและเซตอัพเครื่องเสียงกล้องและสิ่งจำเป็นต่างๆเพื่อให้การปฏิบัติธรรมครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความราบรื่นรวมทั้งทีมงานทุกท่านที่ทำงานเบื้องหลังเช่นคุณชุนเซียงคุณคริสตี้คุณซูซี่คุณยงเชนและทีมแปลภาษาทุกท่านและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณจอยส์และคุณเจซีนะครับที่เป็นผู้ริเริ่มการวางแผนอีกทั้งเตรียมงานและคอยซัพพอร์ตอยู่เบื้องหลังและได้รวบรวมพวกเราทีมอาสาที่เข้ามาช่วยกันในงานนี้ครับและขอขอบคุณกัลยาณมิตรผู้ร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านที่ได้สละเวลาส่วนตัวของแต่ละท่านเพื่อเข้าร่วมปฏิบัติธรรมกับพวกเราและคอยให้กำลังใจกันและกันแม้จะห่างกันข้ามทวีปนะครับตลอด8วันนี้ซึ่งทำให้พวกเรามีกำลังใจและเป็นแรงบันดาลใจให้แก่พวกเราครับพวกเราขออนุโมทนาในความจริงใจในความอุตสาหะและความทุ่มเทของทุกท่านครับในนามของคณะผู้จัดงานหากมีการผิดพลาดประการใดหรือมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปหรือพวกเราได้ทำสิ่งใดที่ไม่สมควรไม่ว่าจะทางกายวาจาหรือใจต่อท่านใดก็ตามพวกเราขออภัยและขออโหสิกรรมทุกท่านด้วยครับสุดท้ายนี้หากท่านใดต้องการจะฝึกฝนการปฏิบัติธรรมและฟังคำสอนของหลวงพ่ออย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับกรุณาเข้าไปที่เว็บไซต์ของวัดมาบจันทร์เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมการสวดมนต์ทำวัดเย็นและฟังการตอบคำถามของหลวงพ่อได้นะครับจนกว่าเราจะพบกันอีกเมื่อธรรมะจัดสรรขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับ And now we would like to invite Sun Xiang to ask for forgiveness in Pali from Hluang Pho. Sun Xiang. Dear brothers and sisters, we would now like to invite everyone to join in the formal ceremony of seeking forgiveness from Hluang Pho and the Sangha. Please be Nanjali. Let's pay our respects with 3 bows. First bow. Second bow. Third bow. ขอกราบครับ
Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Please bow. Sankhe pamadena tawaratayena katang sabang aparadang kamatuno bante. Sankhe pamadena tawaratayena katang sabang aparadang kamatuno bante. Sankhe pamadena tawaratayena katang sabang aparadang kamatuno bante.อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังครังละคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภาวตุสัพพมังครังละคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภาวตุสัพพมังครังละคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตสาธุ Let's pay our respects with 3 bows. First bow. Second bow. Third bow. I would like to thank Krupa Janando for helping us to offer the flowers to Luang Por just now. And now we would like to ask for the 5 precepts from Luang Por. Chun Sang, back to you. Okay, we will now request for the 5 precepts as part of the retreat's conclusion. So we invite everyone to join in this ceremony by chanting the verses together. Please be in Anjali. We'll start by bowing 3 times. First bow. Second bow.
ตัดต่อขอโอกาสครับมายัมบันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมายัมบันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายัมบันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณะคัมมะนังนิทิตังอามาบันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาดินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกามเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาดาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
สุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุ Let's finish with 3 bows. First bow, second bow, third bow. Thank you, Luang Por. Before we come to the close of the whole retreat officially, we would like to invite Luang Por to say a few words to the retreatants before they all go back home to their own space, wherever they are from. ขออนุญาตนิมนต์ขออนุญาตนิมนต์กราบหลวงพ่อกล่าวอะไรให้กับผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมกับชีวิตกันวันนี้ก็การปฏิบัติธรรมออนไลน์ที่เราเริ่มขึ้นมาตั้งแต่วันที่26มีนาคมจนถึงวันนี้ก็นับว่าพวกเรามีความตั้งใจกันในทุกๆท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คณะที่ผู้จัดทำนั้นทุกๆท่านดังที่พวกเราทราบกันดีนะทั้งโยมจอยโยมเจซีโยมวิกเตอร์ซุนเซียนสิงคโปร์ด้วยและหลายๆคนหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนี้ก็ตั้งใจมากเสียสละฝ่ายพระสงฆ์คณะสงฆ์วัดมาบจันทร์นักสาขาจนผู้ที่ช่วยงานด้านเกี่ยวกับการถ่ายทอดการแปลซึ่งถ้าไม่มีสักหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งก็คงทำได้ยากต้องมีผู้เทศน์ผู้ฟังผู้จัดผู้ที่ทำการแปลผู้ที่เตรียมเครื่องมือในการถ่ายทอดแล้วก็ที่สำคัญพวกเราก็มีความตั้งใจกันทุกท่านไม่อยู่หลายประเทศอยู่ที่ประเทศอังกฤษประเทศเปรูประเทศอินเดียซึ่งเวลาก็แตกต่างกันไปมากทีเดียวแต่เราก็ตั้งใจที่จะฝึกที่จะหัดปฏิบัติธรรมะตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่งตามยุคสมัยก็คงจะเปลี่ยนไปสมัยก่อนวัดหนองประพงเมื่อมีวันครบรอบวันเกิดของหลวงปู่ชาสาขาทั้งหลายแรกๆเริ่มต้นปี2519นั่นแหละปีที่จะมาบวชสาขาวัดหนองประพงมีอยู่19สาขาเท่านั้นก็มีพระมารวมกันก็มีการเทศนากันทั้งคืนก็เทศเป็นภาษาไทยบ้างภาษาไทยภาคอีสานบ้างยังไม่มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษในสมัยนั้นจนปัจจุบันสาขาก็มีในขึ้นทะเบียนก็200กว่าแห่งที่นอกทะเบียนอีกก็จำนวนมากทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศแต่ในยุคนี้เมื่อเวลาเปลี่ยนไป45ปี46ปีนี่โลกก็เจริญขึ้นการสื่อสารก็ง่ายขึ้นสมัยก่อนถ้าจะฟังเทศน์หลวงปู่ชานั้นก็มีเทปมีซีดีเก่าๆอยู่ฐานก็หายากเครื่องเล่นเทปก็หายากโอกาสที่จะฟังเทปครูบาอาจารย์ที่ท่านจะเทศสอนกันนานๆครั้งหนึ่งเหมือนกัน
แต่ว่าสมัยนี้ก็เรียกว่าพวกเราไม่อยู่ห่างไกลกัน ก็มีโอกาสได้รับฟังธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการได้ศึกษาการที่ได้ฟังและก็ปฏิบัติด้วยก็ช่วยส่งเสริมให้จิตของเราผ่านพ้นความยึดมั่นถือมั่นในจิตได้อย่างเร็วขึ้นถือว่าเป็นภาคปฏิบัติที่สำคัญของพระกรรมฐานทีเดียวเมื่อหลวงปู่ชาท่านเทศสอนนี่ก็จะจดใจจ่อที่จะฟังเพื่อพัฒนาจิตของเราให้สูงขึ้นไปทุกครั้งที่ได้ฟังเทศท่านจิตของเราก็ปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดความยึดมั่นถือมั่นที่เกิดขึ้นมาได้มากทำให้การปฏิบัติของเราก็เร็วขึ้นด้วยพวกเราก็มีโอกาสที่ดีว่าการสื่อสารนั้นถึงกันโดยเฉพาะก็มีพระที่ท่านมีความรู้ทางภาษาไทยสามารถที่จะถ่ายทอดเป็นภาษาอังกฤษให้เราเข้าใจได้อันนี้ก็นับว่าเป็นบุญและเป็นวาสนาของเราทุกคนพร้อมทั้งคณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกท่านก็มาช่วยกันสอนช่วยกันทำข้อวัดปฏิบัติทำวัดเช้าทำวัดเย็นพาเดินจงกรมพานั่งสมาธินี่ก็สำเร็จขึ้นมาได้ด้วยความสามัคคีทั้งฝ่ายพระสงฆ์และฝ่ายพวกเราทุกท่านที่ช่วยกันอย่างนี้ว่าความสามัคคีที่เกิดขึ้นมาเนี่ยทำให้ทุกอย่างก็สำเร็จสมบูรณ์ได้ยิ่งถ้าจิตของเรามีธรรมะในใจมีสติมีสมาธิมีปัญญาจะพัฒนาขึ้นมามีศีลดีขึ้นเมื่อศีลสมาธิปัญญามันสามัคคีกันก็เรียกว่ามรรคสมังคีศีลสมาธิปัญญาหรือว่าอริยมรรคมีองค์8เราก็จะเข้าใจในธรรมะของพระพุทธเจ้าได้อย่างชัดเจนท่านหลวงพ่อชาอย่างท่านพูดว่าพุทธะเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นประเทศไทยไม่ได้หรือความหมายก็คือใจของเราที่มีปัญญาเป็นพุทธะนั่นเองแม้เราจะเกิดที่ไหนทำให้ใจของเรานั้นมีความตื่นรู้ได้อามาก็ยังขออนุโมทนาผมขอขอบคุณคณะสงฆ์ทุกท่านที่เสียสละมีความเหนื่อยบ้างก็ตามแต่ว่าก็เกิดประโยชน์เป็นหน้าที่ของพุทธบุตรอย่างหนึ่งที่เรียนรู้ธรรมะแล้วก็ถ่ายทอดธรรมะให้พวกเราเข้าใจแม้ว่าแม้แต่เล็กน้อยมีความอิ่มใจสุขใจขึ้นมานี่ก็ตามและความดีที่คณะสงฆ์ได้ทำหรือพวกเราทุกท่านที่ได้ช่วยกันนั้นก็ขอให้เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกท่านนั้นนำไปปฏิบัติต่อนำไปภาวนาต่อเจริญสตินั่งสมาธิให้นานขึ้นสำรวมระวังกายวาจาอยู่ในศีลอันนี้ก็จะเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจของเราได้ชัดเจนขึ้นมาขอให้ทุกท่านจะมีความโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงให้รู้ธรรมและเห็นธรรมกันในชาตินี้นะทุกท่านอย่างท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนาบารมีของสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบขึ้นมามีหลวงปู่มั่นหลวงพ่อชาเป็นที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านนั้นจงได้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานในการปฏิบัติธรรมขอให้ทุกท่านนั้นจงได้มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกท่านเถิด
ครับ So today our Dhamma practice, our retreat online together, has come to its last day, having started on the 26th of March, all the way up until today. And so we've seen that throughout this time we've all had this firm intent, the sincerity to practice, every single one of us. And we know well that those that help to manage and organize particularly have this quality of firm intent, setting their hearts on making this retreat happen, particularly Joyce, JC, Victor, Shunxian, and all the many individuals who have helped from various places. So these people, we see they've really set their hearts on making this happen, sacrificed and gave their time, whether the Sangha here at Wat Map Jan or from the branches and elsewhere. They've helped with this work to make the online retreat happen, helped with translating, helped with setting up equipment. And we can see that if we don't have any of these, any single department, then it's very difficult for the retreat to happen. One needs to have the Dhamma speaker, the Dhamma listener, the manager, the translator, people to set up the equipment, and so on. And that of primary importance is our quality of intent to practice, whatever country we find ourselves, whether it's England, Peru, India, and so on. We see that these various countries are in various different time zones, and the time can be very different, but people still have this firm intent to practice, to train their minds, to develop their hearts according to the teachings of the Lord Buddha. We also see that things have changed very much over time, from the time of Wat Nong Papong many years ago. In that time when Venerable Ajahn Chah would have his birthday, monks would gather from different branch monasteries, and this was 46 years ago, the year I ordained. And then at that time, Wat Nong Papong had 19 branch monasteries, and the monks would gather from all these different branches, and there would be Dhamma talks all throughout the night in the Thai language, in the Isan language. There'd be no translations to English at that time. But now the branch monasteries of Wat Nong Papong, the official branches, there's over 200 of them, and the unofficial branches are very numerous as well, in countries all over the world and throughout Thailand. So we see that times have changed a lot over these past 45 or 46 years. The world has developed a lot. Communication is much easier. Before, to listen to a talk from Ajahn Chah, one would require a CD or a tape, and it'd be difficult to find batteries, and difficult to find a tape player or a CD player. So it'd be difficult to listen to these talks. And therefore, the chance to listen to a talk from the great teacher would be rare or scarce. So this time in the world, even if we live very far away, we still have this chance to listen to the Dhamma of the Lord Buddha. We study, we listen, and we put these teachings into practice. And this is able to help and support our practice very much, helps our minds to overcome clinging and to develop faster. And this is an important point of Dhamma that Venerable Ajahn Chah taught as well, to make our minds develop to be higher and better. Every time I would listen, or we would listen to the Dhamma teachings of Ajahn Chah, the minds of all of us would be able to let go, put things down, to put down the thoughts and clinging in the mind. And this would help our Dhamma practice to progress faster.
So for ourselves, we have this very good opportunity. We're able to communicate, whether far or near. And we have monks that know Thai and can translate to English so that all of us can understand what's being taught. So we can consider that this is a great merit and goodness for all of us to have this opportunity, and for all the Sangha and all the great teachers to help teach as well, and also to help in the observance of the monastic practices and principles, to practice the morning chanting, the evening chanting, and to lead us in sitting meditation and walking meditation, and so that we see that we succeed by virtue of harmony. Whether Sangha or laity, we all help each other with this, and harmony arises, and we succeed and have completeness and balance together. Then the mind is able to have the dhammas of mindfulness, collectedness, and wisdom to develop our virtue to be firmer and better. And when these factors of sila, samadhi, and panya come together in harmony, this is the path, the harmonious path. We can call it the Noble Eightfold Path. And when this path gathers together like this, this leads to understanding the Dhamma of the Buddha clearly. So Ajahn Chah taught that, the Buddha can't be born in Thailand, can he? And the meaning of this is that the mind with wisdom is Buddha, and this can be born anywhere. The mind with awakened knowledge can arise anywhere. So I offer my rejoicing, my anumodana, and I give my thanks as well to all the Sangha who have given and sacrificed during this retreat period. Some may be tired, but this has given rise to great benefit. This is a duty of the children, the sons of the Buddha. This is one of the duties of the children of the Buddha. So we study Dhamma and we teach Dhamma so that all of us can understand. Even if it's just a little bit, we still have this feeling of fullness and happiness arise in the heart. This is a merit that the Sangha do, that the laity do. We help each other with this. So may this be a source of strength and energy for our hearts and minds. And may we take this strength and energy that we've cultivated and practiced together and bring it forward to practice ongoing, to keep practicing, to keep building our mindfulness, to keep sitting in meditation longer than before, to restrain our behavior of body, speech, and mind in virtue, to give rise to clear knowledge and understanding. So I wish that all of you may have good fortune, have good health, to know and see the Dhamma in this lifetime. So this time I call on the parami, the virtue of the Buddha, the Dhamma, and the Sangha, all the great teachers, down to Luang Pu Man, Luang Pu Cha, and all of us to have success in this life, in our Dhamma practice. May all of you realize the eye of Dhamma. Anumodana Lumpur for a lovely message to all the retreatants. We are very most grateful for your message. And before we come to an end to officially close this retreat, we would like to wish you good health, long life, and ease and abiding, so that Lumpur, you can continue to teach us and to get rid of the little dust in our eyes as much as possible for many, many years to come. Sadhu Anumodana. With 3 bows again, with deep bows and with sincere appreciation and gratitude. First bow, second bow, third bow.
ก็คืออ่านอังกฤษใช่ไหมครับอ๋อได้ครับแต่ยมโจยส์ขอหลวงพ่อสุขภาพดีอายุยืนมีสุขสบายจะได้สอนพวกเราต่อไปหลายๆปีจะได้ฟื้นในตาจะได้หายครับ You all be strong and healthy as well. And Luang Pranan would like to invite the Sangha to give the blessing now in Pali and English. บัดนี้แปลอังกฤษยะถาวะริวหาปุราริปุเรนติสาคลัง Just as rivers full of water entirely fill up the sea. เอวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ So will what's here been given bring blessings to departed spirits. อิจิตังปัจิตังตุมหัง May all your hopes and all your longings come true in no long time. สัพเพปุเรนตุสังกปา May all your wishes be fulfilled. จันโทปนรโสยธา Like on the 15th day of the moon. มณิโชติราโสยธา Or like a bright and shining gem. สัพพิติโยวิวัชชันตุ May all misfortunes be avoided. สัพพะโรโควินาศตุ May all illness be dispelled. มาเตภวันวันตรายโย May you never meet with dangers. สุขิธิกายุโกภวัน May you be happy and live long. อาภิวันธนาสิริสนิจจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวาทันเตอายุวันโนสุขังพลัง For those who are respectful, who always honor the elders, 4 are the qualities which will increase life, beauty, happiness, and strength. ภวตุสัพพมังคลัง May every blessing come to be. รักขันตุสัพพเทวตา And all good spirits guard you well. สัพพพุทธานุภาเวนะ Through the power of all Buddhas. สัพพธัมมานุภาเวนะ Through the power of all Dhammas. สัพพสังฆานุภาเวนะ Through the power of all Sanghas. สัทธาโสทิภวันตุเต May you always be at ease.
คงได้พบกันใหม่เนี่ยสกายทุกวันศุกร์หรือมีโอกาสก็อาจจะจัดปฏิบัติธรรมอีกก็ได้เนาะต้องดูความพร้อมทุกด้านก็หวังว่าพวกเราคงจะได้ร่วมกันทำงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าให้กว้างไกลไป To do every Friday, have a video conference here, and when we have a chance again, we'll have another retreat like this. It's a chance to spread the teachings of the Buddha far and wide. We have everything we need to do that. ดีเนาะบ๊ายบาย Bye bye, Luang Por. I have a good rest, and to the rest of the monastic too, have a good rest. Thank you. See you. Thank you. See you. Hope to see you next year, Luang Por. สาธุ See you in Malaysia. Yes, we will invite Luang Por here for a retreat next year. Let's make that happen. ต้องให้โควิดไปเข้ากรรมฐานก่อนเนาะ เราจะได้ไปได้เอาโควิดเข้ากรรมฐาน Have the COVID go on retreat first, so that he can go down and do a retreat there. Definitely, Luang Por. We're looking forward to your coming to Malaysia to do a retreat after the COVID-19. หวังว่าจะ Rest well, Luang Por. Thank you. โอเคเอาสบายทุกวัน He's well and at ease every day. Rest well every day. Sure. ดีโชคดี Thank you. เราจะนั่ง